ไม่ค่อยมาหาเรื่องผมเท่าไหร่นะลงมาดาวลงมาแล้วดาวลงมาแล้วลงกระดาษลงเร็วลงลงกระดาษไม่ลงเล่นกันแล้วครับลงมันลงทำคือเองอะลงหาเพื่อนเล่นนะครับนี่ลงอย่างนี้ลงเอาแม่แป้งมาช่วยแล้วลงลงเข้าป่าครับทำคืนได้ยังไงดาวเอ้ยไปเล่นพ่อครับเอาหมดยาให้เลินเกี่ยวไว้หมดลงไปช่วยพ่อเกี่ยวหญ้าครับคักแท้มาเล่นป่านานแล้วครับอันนี้คุณตัดหญ้าเผื่อนี่เลยบ่เย็นนี้มาเอาโอ้โหดูครับเอาช่างมาปล่อยปลาแล้วก็ตัดหญ้าไป